ก็เป็นจุดประทุของความตึงเครียดอีกจุดหนึ่งสำหรับดินแดนระหว่างรัสเซียและยูเครนหลังจากรัสเซียบุกจับเรือปืน2 ลำและเรือโยง1 ลำของยูเครนเรือปืนบิชยักและนิโคโปลเรือโยงยานาคาปาถูกบุกยึดหลังจากพยายามเล่นเข้าสู่ทะเลอโศกที่ช่องแคบเคียสเหตุการณ์ทำท่าจะลุกลามบานปลายเพราะมีกลุ่มผู้ชุมนุมที่โกรธแค้นจำนวนหนึ่งหน้าสถานทูตรัสเซียตลอดคืนที่ผ่านมาจนต้องมีการเรียกประชุมรัฐสภายูเครนโดยด่วนเพื่อพิจารณานำกฎอัยการศึกมาบังคับใช้พร้อมทั้งเน้นย้ำว่าไม่ใช่เป็นการประกาศสงครามเหตุการณ์ครั้งนี้นำความตึงเครียดมาสู่คาบสมุทรไครเมียอีกครั้งหนึ่งคาบสมุทรไครเมียเป็นคาบสมุทรทางด้านใต้ฝั่งตะวันออกของยูเครนติดกับเมืองกราสโนดาของรัสเซียซึ่งประชากรส่วนใหญ่ของไครเมียมีเชื้อสายรัสเซียไครเมียถูกผนวกเข้ากับรัสเซียอีกครั้งหนึ่งเมื่อปี 2014 ในการตอบโต้ต่อวิกฤตการณ์การขับไล่ประธานาธิบดีวิกเตอร์ยานาโควิชซึ่งเข้าข้างรัสเซียออกจากตำแหน่งไครเมียเป็นจุดหนึ่งที่ตึงเครียดระหว่างฝั่งนาโต้กับรัสเซียไม่แพ้ตะวันออกกลางและในทะเลจีนใต้ระหว่างสหรัฐกับจีน